สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาร้านอาหารที่ชิลๆริมทะเลชื่อร้านมาดูเลนะครับหรือเรียกว่ามาแล่เลนะครับจะมีค่าเข้าคนละ20 บาทนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็บัตรที่เรากินข้าวเนี่ยก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปด้านนี้ได้นะครับเดี๋ยวพามาจุดชมวิวครับนี่คือลุงพลใช่ไหมเนี่ยอันนี้สถานีมาทางใต้แล้วครับผมก็นึกว่าคนจะน้อยคนเยอะพอภาคตะวันออกเลยนะนะครับอ๋อเราไปทานอาหารกันดีกว่านะครับอาหารและเครื่องดื่มข้างล่างยังมีจุดถ่ายรูปอีกเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวพาไปดูหลังจากทานอาหารครับทำสะพานเขาอีกกิ่งกระโถไม่ดูน้ำหนักเลยเจอแล้วชื่อหาดนี้ครับชื่อเทพาดีอยู่สีชนครับหามาละ